เฮ้ยโอ้โหโอ้มันสู้ครับมันสู้ครับไวมากครับสวัสดีครับอยู่กับผมโจโฉนะครับวันนี้ก็เป็นเช้าวันหยุดซึ่งผมก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยกะว่าจะพาทุกคนมาเดินชมป่าชมนกชมไม้ชมสัตว์นะครับดูซิว่ามันมีตัวอะไรน่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเราเจอแมลงตัวเล็กเป็นกิ้งกือตะเข็บนะครับซึ่งกิ้งกือตะเข็บเนี่ยก็จะเป็นกิ้งกือชนิดหนึ่งแต่รูปร่างหน้าตาเขาก็จะคล้ายๆกับตะขาบหลายคนอาจจะเข้าใจว่าเขาเป็นลูกตะขาบแต่จริงๆแล้วเขาเป็นกิ้งกือชนิดหนึ่งนะครับเขาไม่มีพิษเห็นไหมครับเขาไม่สามารถกัดผมได้แต่เราอย่าไปกลัวเลยดีกว่านี่มีหนอนตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยหนอนอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันโอเคเราไปต่อกันเลยดีกว่านี่ครับผมเจอรังมดเขี้ยวดาบนี่ก็คือรังมดของมดเขี้ยวดาบซึ่งลักษณะรังของมดเขี้ยวดาบก็คือจะดูแบบคล้ายๆรูปกล้วยหรือว่ารูปดอกเห็ดบานเห็นไหมครับนี่จะโผล่มาแล้วก็มีรูอยู่ตรงกลางมดเขี้ยวดาบก็เป็นมดเพียงชนิดเดียวของประเทศไทยที่สามารถกระโดดได้ด้วยกำลังขานะครับเดี๋ยวผมจะลองแย่ออกมาให้ดูว่าทำไมเขาถึงมีชื่อว่ามดเขี้ยวดาบนี่ก็คืออุปกรณ์ของเราในการแย่มดเขี้ยวดาบออกมานะครับก่อนจะยอมออกมาไหมขอดูตัวหน่อยอ้าวเงียบกริบ ไม่ออกโอเคไม่เป็นไรไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันละผมเห็นจอมปลวกอยู่ตรงนี้แล้วก็มีมดตะนอยสวนอยู่ตรงนี้ด้วยมดตะนอยสวนเป็นมดที่มีพิษอันตรายมากที่สุดในประเทศไทยเป็นมดที่อันตรายมากถ้าหากว่าเราโดนมดตะนอยสวนต่อยอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยเวลาเห็นจอมปลวกอยู่ในป่าก็อย่าไปนั่งนะครับอาจจะโดนเจ้ามดตะนอยสวนต่อยได้ทางเข้าบ้านของมดตะนอยสวนอยู่ตรงนี้มีเป็นรูนะครับเราไปต่อกันต้นนี้ก็คือต้นมังเครนะครับซึ่งก็เป็นผลไม้ป่าชนิดหนึ่งถ้าหากว่ามีผลเราสามารถที่จะกินมันได้แต่มันไม่มีผลนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันเพื่อจะเจอต้นที่มีผลเดี๋ยวผมจะเก็บกินให้ดูเฮ้ยผมเจอนอนสวยมากอุ้ยมีดักแด้อยู่ข้างบนด้วยอีกตัวหนึ่ง2 ตัวเจ๋งมากเลยโอ้โหพรางตาดีด้วยพรางตาดีแถมรูปร่างหน้าตาก็แปลกๆพิลึกกึกกือดีนะครับเฮ้ยนี่อีกตัวหนึ่งเห็นไหมเจ๋งมากเลยอ่ะเป็นดักแด้กำลังห้อยหัวแสดงว่ามันจะต้องกินเจ้าต้นนี้เป็นอาหารแน่ๆเลยนะครับโอ้เจ๋งมากไปกันดีกว่าผมเจอรังมดเขี้ยวดาบอีกแล้วรอบนี้จะขอแก้ตัวดูสิว่าจะอยู่ไหมเฮ้ยอะไรเอาอะไรมาอุดรูเต็มเลยเนี่ยไม่มีสักตัวเงียบกริบฟาวรอบ2นะครับเฮ้ยมันไม่อยู่ได้ไงอ่ะ
ผมเจอแมลงตัวเล็กๆอยู่บนกองขี้ของตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับมีหลายตัวเลยมีทั้งมวลมีทั้งแมลงอะไรก็ไม่รู้หน้าตาแปลกๆแล้วก็มีแมงมุมอยู่ตรงนี้ด้วยแมงมุมตัวนี้ก็มารอกินแมลงตัวเล็กๆที่มาตอมขี้อย่างแน่นอนเลยจับแมงวันกินจริงด้วยครับแมงมุมมันจับแมลงวันตัวเล็กๆที่มาตอมขี้ครับโอ้ถ้าหากว่าเราเดินผ่านๆเราก็จะเห็นเพียงแค่กองมูลสัตว์นะครับแต่ถ้าเราสังเกตดูดีๆบนกองมูลเนี่ยก็จะมีวงจรแล้วก็วัฏจักรเล็กๆมีทั้งนักล่ามีทั้งผู้ที่ถูกล่าด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแมงวันผีเสื้อหรือว่าด้วงเป็นมวลแล้วก็ยังมีแมงมุมที่มาคอยดักรอจับแมลงตัวเล็กๆพวกนี้เป็นอาหารด้วยนะครับบนกองมูลนี่ก็เปรียบเสมือนปาร์ตี้เล็กๆของเหล่าแมลงตัวเล็กนะครับที่เป็นอาหารบุฟเฟ่ต์กินได้ไม่อั้นเลยเฮ้ยงูโอ้มันสู้ครับมันสู้ครับโอ้ไปแล้วโอ้ไวมากครับโอเคนี่ตัวนี้เป็นงูทางมะพร้าวแดงรู้สึกว่ากำลังเข้าคราบด้วยนะครับโอ้เห็นไหมครับเขาไม่ได้มีเขี้ยวพิษนะครับโอ้แรงรัดเยอะมากรัดนิ้วผมบิดเลยถ้าเป็นงูตัวใหญ่นะครับรับรองว่าเลือดไม่ไหลแน่ครับดุมากครับเป็นงูป่านะครับก็เลยดุนิดนึงเห็นไหมครับงูตัวนี้ก็คืองูทางมะพร้าวแดงนะครับสาเหตุที่เขาได้ชื่อว่างูทางมะพร้าวแดงก็คือเขาอยู่ในกลุ่มงูทางมะพร้าวแต่เขามีสีแดงนะครับก็เลยทำให้เขามีชื่อว่างูทางมะพร้าวแดงนะครับลักษณะรูปร่างของงูทางมะพร้าวแดงก็ชัดเจนเลยตัวของเขาเป็นสีแดงแล้วก็มีปล้องเป็นสีดำหัวของเขาก็เป็นสีแดงด้วยมี3ขีดเป็นขีดสีดำ3ขีดอยู่บนหัวซึ่งจะมีงูอีกชนิดหนึ่งที่คล้ายกับงูทางมะพร้าวแดงมากๆนั่นก็คืองูปล้องหวายลายควันดำซึ่งงูปล้องหวายลายควันดำเนี่ยก็จะมีลักษณะตัวสีแดงเช่นกันแล้วก็มีลายขีดเป็นสีดำซึ่งงูปล้องหวายเนี่ยเป็นงูที่มีพิษอันตรายมากๆเลยนะครับถ้าหากว่าเราไม่รู้จักหรือว่าคนที่ไม่รู้เขาก็จะคิดว่างูปล้องหวายกับงูทางมะพร้าวแดงเนี่ยเป็นชนิดเดียวกันแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับงูปล้องหวายก็คืองูปล้องหวายงูทางมะพร้าวแดงก็คืองูทางมะพร้าวแดงซึ่งงูทางมะพร้าวแดงเนี่ยเขาจะมีตัวสีแดงแล้วก็ใต้ท้องจะเป็นสีขาวทั้งหมดเป็นสีขาวทั้งหมดแบบนี้นะครับส่วนงูปล้องหวายเนี่ยตัวเขาจะเป็นสีแดงแต่ลายค่อนของเขาเนี่ยจะเป็นลายสีดำค่อนไปจนถึงใต้ท้องเลยนะครับใต้ท้องเขาก็จะเป็นมีลายสีดำแซมด้วยเป็นปล้องๆนะครับนั่นก็คืองูปล้องหวายนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเจองูแล้วเรายังไม่รู้จักกับชนิดงูก็อย่ามาจับแบบที่ผมจับนี่แล้วกันนะครับถิ่นที่อยู่ของงูทางมะพร้าวแดงงูทางมะพร้าวแดงจะอาศัยอยู่เฉพาะบนภูเขาสูงแล้วก็มีอุณหภูมิค่อนข้างเย็นโดยที่อุณหภูมิที่เขาชอบมากที่สุดนั่นก็คือ10กว่าองศาไปจนถึง20ต้นๆนะครับช่วงอุณหภูมินั้นจะเป็นช่วงที่งูทางมะพร้าวแดงชอบมากที่สุดแล้วก็โอกาสที่เราจะเจองูทางมะพร้าวแดงเนี่ยเราจะต้องขึ้นไปบนภูเขาที่มีอุณหภูมิค่อนข้างเย็นเท่านั้นโอกาสที่เราจะเจองูทางมะพร้าวแดงเนี่ยเท่ากับ0เลยนะครับสำหรับพื้นที่ในเมืองนะครับเราไม่มีโอกาสที่จะเจอเขาได้เลยงูทางมะพร้าวแดงก็จะเป็นงูที่ออกหากินช่วงเวลากลางคืนซะเป็นส่วนมากช่วงระยะเวลาที่เขาออกหากินเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงเวลาหลังเที่ยงคืนไปจนถึงช่วงเช้าสายๆเราถึงจะมีโอกาสได้เจอกับงูทางมะพร้าวแดงแล้วก็ในช่วงเวลากลางวันเนี่ยเขาก็จะมุดอยู่ใต้กองใบไม้ใต้โพรงดินหรือว่าใต้รูดินโดยที่งูทางมะพร้าวแดงเนี่ยเขาจะชอบกินหนูกินนกเป็นอาหารหลักของเขา
เขาจะไม่ชอบกินพวกกิ้งก่าไม่ชอบกินพวกจิ้งเหลนหรือว่าไม่ชอบกินงูด้วยกันเป็นอาหารนะครับหลายคนเห็นแบบนี้ต้องสงสัยอย่างแน่นอนว่างูทางมะพร้าวแดงเนี่ยมีพิษไหมผมบอกเลยนะครับว่างูทางมะพร้าวแดงเป็นงูที่ไม่มีพิษนะครับแล้วก็งูทางมะพร้าวหรือว่ากลุ่มงูทางมะพร้าวเนี่ยเป็นกลุ่มงูที่ค่อนข้างก้าวร้าวมากๆสีสันของเขาเนี่ยมีไว้เพื่อหลอกศัตรูอย่างเดียวว่าตัวเขามีพิษแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวเขาไม่ได้มีพิษเลยนะครับสำหรับงูทางมะพร้าวแดงหรือว่ากลุ่มงูทางมะพร้าวถึงแม้ว่าเขาจะมีพฤติกรรมก้าวร้าวมากๆในช่วงระยะเวลาแรกที่เราไปจับเราไปแตะต้องเขาแต่งูทางมะพร้าวแดงหรือว่ากลุ่มงูทางมะพร้าวเนี่ยถ้าหากว่าเราจับเขามาเล่นสักพักหนึ่งเขาก็จะลดพฤติกรรมก้าวร้าวของเขาลงไปอย่างมากเลยโดยที่บางชนิดก็แกล้งตายบางชนิดก็พยายามหาทางหนีอย่างเดียวแล้วก็เขาก็จะไม่ฉกกัดเราอีกต่อไปเป็นพฤติกรรมของกลุ่มงูทางมะพร้าวนะครับเอาละครับก็รบกวนเวลาของเจ้างูทางมะพร้าวแดงมาสักครู่ใหญ่ๆแล้วเดี๋ยวผมจะปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาติแล้วก็เราจะไปต่อกันแล้วนะครับโอเคปล่อยไว้ตรงนี้เลยแล้วกันไปเลยไปผมเจอผีเสื้อใบไม้มาตรงนี้ครับเห็นไหมเห็นรูปใบไม้ตรงนั้นไหมซูมเข้าไปผีเสื้อชนิดนี้เขาจะพรางตัวโดยการวิวัฒนาการให้ร่างกายของเขาเนี่ยเหมือนกับใบไม้นะครับเดี๋ยวผมจะลองไปสัมผัสดูนะครับเพื่อให้มันบินให้เราเห็นชัดเจนว่ามันเป็นผีเสื้อนะครับบินไปแล้วแมงมุมตัวนี้น่าจะเป็นกลุ่มแมงมุมผ้าสิ้นนะครับลักษณะเด่นของเขาคือจริงๆแล้วเขามี8ขาแต่เขาจะหุบ2ขารวมกันทั้งหมดเป็น8ขานะครับแล้วก็ใยของเขาเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นหยักๆด้วยเป็นแมงมุมที่สวยมากครับน้ำไข่ปูต้นนี้ก็คือต้นหนามไข่ปูซึ่งเป็นผลไม้ป่าชนิดหนึ่งนะครับรสชาติก็อร่อยดีนะครับหมดหรือยังเนี่ยหมดแล้วมีอยู่แค่2ผลนะครับผมกินไปแล้วเรียบร้อยแต่กล้องอดนะครับผมว่าเรากลับกันดีกว่าเพราะว่ามันเริ่มเดินลงเขาแล้วข้าวเที่ยงก็ไม่ได้ห่อมากินด้วยเดี๋ยวเราจะเดินกลับกันไม่ไหวปะกลับกันเอาละครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมหิวข้าวมากๆแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะครับตากล้องก็บ่นแล้วด้วยนะครับแล้วก็คลิปวิดีโอต่อไปนะครับผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสัตว์ตัวไหนหรือว่าไปทำอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับบ๊ายบาย